ทะเลหมอกที่วินวิวรีสอร์ทค่ะวันที่10ตุลาคม2562ตื่นเช้ามาบรรยากาศมันก็จะฟินเวอร์แบบนี้แล้วค่ะอันนี้คือน้องหมอกตอนเช้าเรานะคะตอนช่วงเวลา6 โมงเช้าสวยมากค่ะดูห้องพักของเรานะคะวินวิวรีสอร์ทค่ะนี่คือล็อบบี้นะคะวินวิวอิงลิชโรดการ์เด้นรีสอร์ทค่ะโชคดีมากๆค่ะตื่นเช้ามาเจอน้องหมอกตั้งแต่เช้าๆเลยสวยมากเลยค่ะงั้นขอจบรีวิวไว้เท่านี้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ